สวัสดีครับพี่น้องพบพอกันอีกแล้ว ช่องอาทิตย์พิเศษสมบัติครับผม ช่องนี้ก็หาตะหนูนี่ละให้พี่น้องก็มึงอู้พี่น้องครับป๋าน้ำคอนสร้างเพิ่นเห็นตะปลาดินพาพี่น้องมาดักหนูที่เก่าครับผมนี่เอามึงห้อยครับพี่น้องครับโอ้โหห้อยกัดไม่ไหมนี่ครับผมมันพี่มันอยู่พี่ครับที่เด็ดอยากให้พี่น้องเมืองหวยบักใหญ่เลยครับผมหวยบักใหญ่โอ้เป็นแต่หนูบักใหญ่ยักษ์ยังเฮ็ดกับนี่มีหู้ยังนี่หู้หนูโอ้โหสางนี่ว่าเดี๋ยวมาจากเทียครับปกติสิใส่อีกอยู่สางหนึ่งอยู่ฟังบุญหมองดงหนูที่ผมใส่นะครับเนี่ยเขาก็ยังเป็นขี้ไตห่อผ้าลืมออกมาลืมเอาเงียมาครับขี้ไตห่อผ้าคือเก่าแล้วก็นี่ครับผมของปีกาป้าแต่ครับงอมแง้มครับผมลุยเลยครับหมายแหลกแหกมันโอ้โหงามครับขวยงามแห้งครับเศร้าเลยเหรอครับนี่อ้อมสางเลยผมใส่อ้อมหนีเลยครับนี่ห้อยมันหลายอยู่ติดตามคือเอาพี่น้องครับรุ่นไปต้องการเบิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นยังไงหาหนูมาขัวคือเก่าเลยครับผมช่องเฮาครับเหยื่อเฮาหลังแรกแหกมันที่ใส่ก็คือเก่าเสียบก้อนหัวเข้านี่เน็กไว้ครับเน็กใส่หัวเข้าปึ๊บสี่ครับผมนี่ในลักษณะนี้หาหม่องว่างครับว่างเสร็จละใกล้ๆขวยมันนี่แหละแล้วก็หาหม่องผูกเรียบร้อยครับผมวิธีใส่ง่ายๆที่สำคัญก็คือต้องเอามือมาขยับกระเดื่องให้เหลือน้อยที่สุดแล้วครับเพื่อให้มันได้ลั่นไวที่สุดนี่ครับหลังแรกใส่เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ20ก็หลังครับไม่สางนี่แหละใส่ยาวๆไปเลยบริเวณนี้ครับให้หนูมาขวัดอยู่ครับตอนนี้ ล้มบักย่างแห้งพี่น้องครับพายุเห็นไหมครับปุ่นล้มแห้งครับควันครับผมพายุฤดูร้อนทั้งฝนมาแล้วครับผมก็จะได้ขอตัวกันครับเดี๋ยวมื้อมาลุ้นกันครับว่าจะคือป่ะพายุฤดูร้อนหนีก่อนครับพี่น้องครับโอ้ตัวอย่างครับคุณอะเห็นป่ะครับขาวๆคุณฝนเรียบร้อยอีกแล้วครับกลับเข้ากันได้โอ้ตัวนี้สั่งบ่หูว่าทั้งนอกมันลมแรงป่านนี้พอการมื้อเศร้าครับติดตามผลงานการดักหนูคลิปนี้มั้งครับกดติดตามไว้พี่น้องโอ้ตะยานแห้งครับพายุฤดูร้อนทางสารคามครับพายุฤดูร้อนครับผมโอ้ลมแห้งครับไปครับขี่รถออกมานะครับมึงต้นไม้ลมยางแห้งเลยครับตอนนี้ดักหนูแล้วหนีพายุโอ้นะลมแห้งหลีครับตอนนี้มึงผ่า
มันต้นไม้ครับโอ้หลงแหงคักหมดอ่ะขาวจากพางมาขี่ฟุ้นเหรอครับงัวเสยๆอยู่ซื้อๆอยู่งัวโอ้ต่อกลับบ้านแล้วครับพี่น้องลมบักยางแห้งโอ้ขาวมาเหมือนเลยครับงัวบ่ตื่นเสยโอ้พายุฤดูร้อนครับจังคักมาเลยว่าย่านล้มสิหลังคาเราสิปิ้วนะหลังคาเราสิปิ้วโอ้ล้มสุดยอดเลยครับออกหน้ากลับบ้านก่อนฝนตกแค่นี่สุดยอดครับล้มมือนี่สวัสดีพี่น้องตอนเศร้าๆครับผมช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับได้เวลายามกลับเขาแล้วจากมาใส่ไว้เมื่อวานครับเลียนหนีพายุโอ้แห้งคักอีหลีครับเมื่อวานนี่ก็มือแรงหลังจากที่ใส่แล้วครับพายุฤดูร้อนมีแต่ลมเลยครับมันมีฝนจักหน่อยเลยลมล้วนๆท้ายๆบ้านหลังคาออกไป2 หลังครับบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านผมถือว่ารุนแรงอยู่สำหรับพายุหมู่บ้านนี่มันบ่ตกกับไข่แน่อยู่ตับเฮากับบ่ได้ขึ้นสนิมครับเอามาลุ้นกันเลยพี่น้องครับหลังแรกแหกหมานบิ๊กซีรีบ่ออกซ้ำหนูไม้แรกในสางเฮาหลังนี้ดีเอ้าหลังนี้คือยุ่งสิโอ้คือบ่เห็นหนูโอ้ถือลากลงมาพี่ครับผมใส่ไปตั้งเทิงกว่านะหนูคือฉลาดแต่ลากกลับลงมาเสยบ่ดีดหนูใหญ่เลยครับอยู่นี่ยังไงเนาะหลอดบ่นอหมายนี่วัน20 หลังครับได้ไว้ทั้งหมดนี่ประมาณ10 หลังโอ้ยบ่เข้าให้ทำครับมาดูใหญ่ย่างดีไหมโล่งโพดบ่นี่บ่เข้าเลยครับโอ้ยกลใหม่ๆอยู่เด้แต่ว่าบ่เข้าครับดุนกันต่อครับหมายนะให้หน้าครับหมายนี่เดี๋ยวว่ามันขุดใหม่ๆขุดโอ้ยขุดเมื่อเช้านี่แหละครับบางนี้ผมไม่ได้ใส่ไว้ผมมาใส่พี่อู้โดนครับผมบ่ตายโอ้โหจวดครับผมจวดถือข้อคือบ่ตายเนาะนี่ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้ว1ครับผมใส่งามๆใส่ขวาแซบครับผมใส่นี่โอ้โหความสิบ่รอดเก็บใส่กระเป๋าครับผมบางนี้บ่ถือซ้ำจวดแล้วใส่สวยๆบ่วงเป็นกับใส่ขวางหน้าเบิ่นครับขวางหน้าบอกให้มาใส่หมานี่ล่ะวิต่อ
บ่วงเต็มอยู่บ่วงกับว่าถือนะครับ1 ตัว 1 แต้มสำหรับคลิปนี้ครับทางนี้กับว่าถือโอ้ยหอยมันออกมากินอยู่เลยครับลุยกันต่อครับผมหมายสุดท้ายครับใส่ไว้ในสั่งวันนี่ประมาณ7 หลังครับผมคือรุ่นน้ำกันเลยครับเป็นยังไงผลงานเฮาตัวหนึ่งอันนี้ก็รอดแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยบ่ถือครับผมวานใส่ในสั่งบ่ฮู้ว่าทั้งนอกมีพายุใส่เสื้อเหรอครับขึ้นจากสั่งยังค่อยฮู้โอ้เป็นตะมีหนูใหญ่อยู่เลยคือว่าเข่าหน่อยเอ้าโอ้หลังนี้ดีดครับดีดแต่ว่าไม่เห็นหนูครับวินี่ครับพี่น้องนี่ยังนี่หางหนูบอกคือยังไงเอางูคือตายอยู่สิหลังนี้ดีดครับดีดแต่ว่าไม่เห็นตัวใส่ละคือทางดีๆไหมตายใส่เนาะคือบ่ถือนี่กับว่าเขายาวๆคือเก่าบุญไปน้ำกันหมานแล้วละตัวนึงไหนหัวเข่าครับหมายดีๆมันงามอยู่เลยครับตรงนี้เอาไม่สั่งนี่ดิบมีหรอครับดีดหลังหนึ่งซื่อๆผมว่าเห็นตัวหลังสุดท้ายบ่ถือครับผมนี่อุ้ยปลาคอครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับนั่นเห็นหัวปลาคอบ่ครับอยู่ในสางปลาคอใหญ่อุ้ยคือยุงสิน้ำนิดน้อยบ่เอานะครับของเพื่อนเดี๋ยวเก็บก่อนครับผมสรุปผลงานครับผมพี่น้องครับหนูใส่งามๆพ่อขวดเด้อครับผมว่าตายพร้อมนี่เขาเต็มหัวจังเลยว่าตายเนาะถือว่าใส่งามอยู่เด้อครับนี่หนูทงหน้าครับตัวมันคุณนะอ้วนตึ๊บเลยทีเดียวครับอาจจะเป็นตัวผูแล้วครับนี่จวดอยู่เด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ใครอยู่มันได้เพราะว่าใส่แล้วว่านี่โอ้ยคักแตบครับพายุฤดูร้อนพัดเข่าทั้งสารคามบ้านผมครับลมแห้งคักเฮี้ยนออกไป2 หลังครับแต่ท้ายหมู่บ้านฝนบ่มีจักเม็ดเลยพี่น้องครับระมัดระวังกันจักหน่อยเด้อช่วงนี้พายุฤดูร้อนหลายพื้นที่ทางอีสานเนี่ยทางภาคกลางภาคเหนือพวกนั้นแหละครับที่ว่าจวดอยู่ได้การอยู่ครับสำหรับคลิปนี้หาพ่อได้อยู่ได้กินคือเก่าเลยพี่น้องครับช่องเข้าบ่เอาลายไปไหนบ่เอาลายนะครับ เอาพ่อได้เห็ดกินเนาะมื้อนี้ก็สิได้กลัวแล้วล่ะตัวนึงนี่จวดคือเก่าฝากกดติดตามช่องอาทิตย์พิเศษสมบัติในเด้อพี่น้องเด้อช่องของคนอีสานบ้านเฮาครับหาอยู่หากินน้ำทงน้ำทาน้ำปลาเนี่ยดักหนูไรแง่
ตามภาษาชีวิตของคนอีสานล่ะพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามครับกดซับตะไคร่กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันคือเก่ากดเพิ่นสู่หม่องรวดคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปครับหนูตัวนี้ล่ะงามๆครับผมใส่สวยๆจวดคือเอาครับผมฮ่าใครเนี่ยอยู่ได้เจ็บบรรยากาศงามมื้อเช้าครับอากาศดีๆครับบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาแดดกำลังออก